พูดในหัวข้อนี้นะครับพลังของคำพูดนะครับพลังของคำพูดอยากจะถามนะครับเราคิดว่าเวลาเราพูดหรือเราฟังกันเนี่ยมันมีส่วนไหนบ้างที่เกี่ยวข้องลองคิดดูเนาะเราพูดเราฟังก็มีปากใช่ไหมมีปากนะครับเราปากพูดออกไปแล้วก็มีหูใช่ไหมหูได้ยินเสียงแล้วก็ไปที่สมองใช่ไหมครับครับจริงๆเราก็มักจะมองว่าเวลาพูดเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับ3ส่วนนี้นะครับคือปากพูดไปหูได้ยินแล้วก็ตีความหมายไปที่สมองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกส่วนหนึ่งนะครับมีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับที่จับต้องไม่ได้ก็คือส่วนที่ก็คือจิตใจนะครับมันคือจิตใจดังนั้นอะไรที่เราพูดเนี่ยนะครับมันไม่ใช่จบที่สมองเนาะแต่มันลงมาที่จิตใจด้วยเนี่ยหลายครั้งเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยเมื่อคนฟังได้ยินเนี่ยมันจบที่สมองของเขาเราก็พูดไปโดยไม่ค่อยระวังเพราะว่าเราคิดว่ามันจบแค่ที่สมองเราทุกคนเนี่ยเราก็มีประสบการณ์ใช่ไหมเราก็รู้ว่าอะไรที่มันอยู่ที่สมองเนี่ยมันอยู่นานไหมไม่นานดูก็ได้นะครับเวลาเราเป็นนักเรียนเราไปเรียนใช่ไหมครูสอนในห้องเรียนเข้าใจไหมเอ่ยเข้าใจเอาเป็นว่าเข้าใจก็แล้วกันเข้าใจเข้าไปในสมองแล้วนะครับแล้วพอออกนอกห้องเป็นไงเอ่ยลืมก่อนสอบถึงต้องมาอ่านหนังสือเยอะมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่เข้ามาในสมองในห้องเรียนออกห้องเรียนก็ลืมจริงๆก็มาอ่านก่อนสอบถูกไหมก่อนสอบอ่านเยอะมากสอบอ่านเสร็จเก่งมากทำได้สอบเสร็จก็ลืมนะครับโอเคเรียนจบทุกอย่างที่เรียนมาก็ลืมนะครับก็ลืมผมเนี่ยได้ A Calculus นะครับนี่ไม่อยากจะโม้มาถามผมว่าให้พี่คิงสรุป Calculus เป็นประโยคสั้นๆว่า Calculus มันเกี่ยวกับอะไรลืม มันลืมไปแล้วเพราะมันอยู่ที่สมองมันไม่ได้มาอยู่ที่ใจนะครับคืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันอยู่ที่สมองมันก็อยู่แป๊บเดียวทีนี้เวลาเราพูดคนอื่นเนี่ยเรามักจะคิดว่ามันจบที่สมองเราลืมไปว่าพระเจ้าสร้างเขาให้มีจิตใจด้วยนะครับสิ่งที่มันต่างกันระหว่างสมองกับใจก็คือว่าพออะไรที่มันอยู่ในใจเนี่ยมันอยู่นานไม่เอ่ยมันอยู่นานครับอะไรที่อยู่ในใจเนี่ยมันอยู่นานมากๆนะครับบางทีเวลาเราพูดกับคนอื่นเนาะเราคิดว่ามันไปจบที่สมองแต่บังเอิญมันไปจบที่ใจบางทีเนี่ยเราพูดกับคนอื่นเราคิดว่ามันเป็นแค่ข้อมูลจบที่สมองแต่ไม่ใช่มันไปจบที่ใจใช่ไหมอย่างวันนี้เอทำอาหารเนาะเราก็อยากจะบอกข้อมูลกับเออาหารวันนี้เค็มมากเป็นข้อมูลเราคิดว่ามันจบที่ไหนของเอเลยที่ใจของเอครับวันนี้พงษ์นำนิทรรศการโหพี่พงษ์เพลงที่ใช้เนี่ยเก่ามากแต่งมา40 ปีแล้วเป็นข้อมูลมันจบที่ไหนของพงษ์เอ่ยที่ใจนะครับหรือไม่ได้เจอกันนานน้ำหนักขึ้นเยอะมากโอ้เป็นข้อมูลเห็นได้ด้วยตามันจบที่ไหนเอ่ยจบที่ใจนะครับคือถ้ามันจบที่สมองเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลยเนาะมันถึงจะจบได้แค่ที่สมองวันนี้นะครับน้องเอียมาบอกพี่คิงวันนี้ราคาทองอยู่ที่ 28,548 บาท 50 สตางค์ครับน้องเอียอีกครึ่งนาทีพี่คิงก็ลืมละคือข้อมูลที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยมันถึงจะจบที่สมองนะครับแต่ว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยมันจบที่ใจเนาะผมไปบอกพี่เมย์เนี่ยผมไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับรถมามีรถที่ยี่ห้อที่พี่เมย์ใช้เนี่ยเขาว่ามันแย่ที่สุดเลยหนังสือเขาว่าไว้เป็นข้อมูลแต่รถที่พี่เมย์ใช้ไงมันจบที่ไหนเอ่ยจบที่ใจของพี่เมย์นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องวันนี้ก็คือว่าถ้าเราพูดนะครับบางอย่างเนาะที่มันไปจบที่ใจของคนเนี่ยถ้ามันส่งผลด้านลบมันจะอยู่ในใจของเขานานกว่าที่เราคิดมันจะส่งผลต่อจิตใจของเขามากกว่าที่เราคิดจะทำให้เขาเสียใจเจ็บใจท้อใจมากกว่าที่เราคิดมันจะทำให้เขาเนี่ยปิดใจกับเรา
มากกว่าที่เราคิดและเขาจะรู้สึกแย่กับเรามากกว่าที่เราคิดแล้วเราก็รับผลที่เสียที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่แย่ๆเนี่ยมากกว่าที่เราคิดนะครับดังนั้นผมอยากจะบอกว่าพลังของคำพูดเนี่ยมันมากกว่าที่เราคิดแต่ว่าถ้าเราพูดถ้าเราพูดในสิ่งที่เป็นบวกล่ะสิ่งที่เราพูดเป็นบวกต่อจิตใจเนี่ยมันก็อยู่ในใจของเขานานกว่าที่เราคิดมันจะเป็นพระพรกับเขาหนุนใจเขาให้กำลังใจเขาชูใจเขามากกว่าที่เราคิดมันจะเปิดใจระหว่างเขากับเรามากกว่าที่เราคิดเราจะได้รับผลของความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเขากับเราเนี่ยก็มากกว่าที่เราคิดด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทุกครั้งเมื่อพระเจ้าอวยพรเราพระเจ้าก็อวยพรผ่านคนครับดังนั้นเมื่อเราพูดสิ่งที่มันส่งผลดีต่อจิตใจของเขาเนี่ยเราจะรับผลของมันมากกว่าที่เราคิดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยขณะที่พูดถึงสิ่งที่อยู่ในใจของเราเนาะที่เป็นแง่ลบเนี่ยมันก็อยู่กับเรานานกว่าที่คนพูดจะคิดนะครับคือว่าตอนที่ผมเตรียมคำเทศเนี่ยมันแวบขึ้นมานะครับมีสิ่งในสมองนึกขึ้นได้เลยสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อ17 ปีที่แล้วนะครับมีคนพูดกับผมวันนั้นเนี่ยผมก็เดินทางไปต่างจังหวัดไปหาที่ทำค่ายของคริสตจักรนะครับผมก็อยู่บนท้ายกระบะก็อยู่บนหลังรถกระบะก็โดนแดดทุกวันผิวเป็นไงเลยก็ดำขึ้นนะครับก็ดำขึ้นวันต่อมากลับมาที่โบสถ์ก็มีหนุ่มคนหนึ่งนะครับหน้าเป็นอีกใส่แว่นก็มาบอกผมว่าโอ้พี่คิงไปเซอร์เวย์ค่ายมาเนี่ยตัวดำกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยคิดว่าผมชอบไหมยังจำได้อยู่เลยนะ17 ปีแล้วนะครับแล้วคิดว่าตั้งแต่วันนั้นเนี่ยผมรู้สึกยังไงกับหนุ่มหน้าตีคนนั้นผมอยากจะเป็นเพื่อนสนิทกับเขาก็ไม่นะครับผมก็ปิดใจกับเขาผมไม่ได้เกลียดเขาเนาะแต่ก็ไม่ได้อยากจะมาเป็นเพื่อนสนิทคือใจมันก็ปิดนะครับมันเป็นตัวอย่างว่าเวลาเราแซวอะไรใครไปในแง่ลบเนี่ยมันก็ส่งผลกับชีวิตเขาและเราด้วยเนาะมากกว่าที่เราคิดนะครับพระเจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์เนาะให้มีจิตใจนะครับพระเจ้าก็รู้พระเจ้าก็เข้าใจว่าคำพูดเนี่ยมันส่งผลต่อจิตใจขนาดไหนนะครับพระเจ้าก็เลยสอนเราว่าอย่างนี้บอกว่าพลังของความตายและชีวิตอยู่ในลิ้นพลังของความตายและชีวิตเนี่ยมันอยู่ในคำพูดของเราคือสิ่งที่เราพูดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเสริมสร้างคนอื่นและทำลายคนอื่นเนี่ยมากกว่าที่เราคิดและสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันก็ย้อนกลับมาส่งเสริมตัวเราแล้วก็ทำลายตัวเราเนี่ยมากกว่าที่เราคิดด้วยนะครับตอนที่ผมเรียนอยู่ม.2 นะครับโหอันนี้นานกว่า17 ปีนะครับม.2 ผมก็เรียนบาสเกตบอลก็ตอนต้นเทอมเขาก็มีการฝึกเบสิกการส่งลูกนะครับเลี้ยงลูกแล้วพอปลายเทอมเนี่ยก็มีการแบ่งเป็นทีมแล้วก็มาแข่งกันผมก็อยู่กับทีมคนนี้นะครับแล้วก็เขาให้ผมเนี่ยไปเล่นเป็นการ์ดก็ตัวไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าก็ไปอยู่ข้างหลังสุดนะครับแล้วก็ปรากฏว่าอีกทีมหนึ่งทำแต้มได้จำได้นะเพื่อนได้โมโหมากการ์ดอยู่ไหนการ์ดเนี่ยแล้วผมก็รู้สึกแย่ไปทั้งเกมเลยนะครับแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากจะเล่นบาสอีกเลยผมก็เล่นกีฬาหลายอย่างได้ดีแต่บาสเนี่ยเป็นกีฬาที่ผมไม่อยากเล่นจนถึงวันนี้ครับถามว่าเราแต่ละคนเนี่ยจำได้ไหมว่าใครบ้างที่พูดกับเราในแง่ลบจำได้สิใช่ไหมตอนเด็กๆประถมจำได้ไหมได้มัธยมจำได้ไหมได้ก็เพราะว่าคำพูดเนี่ยมันเข้ามาในใจแล้วมันอยู่กับเรานานกว่าที่คนพูดจะคิดสิจริงๆถ้าคนพูดเข้าใจนะว่ามันจะขนาดนี้ก็คงไม่พูดนะครับแต่ว่าเขาไม่รู้นะครับจริงๆแล้วคำพูดด้านบวกก็อยู่ในใจเรามากกว่าที่เราคิดนะครับเมื่อเราพูดด้านบวกลงไปในใจของคนอื่นเนี่ยมันก็อยู่ในใจของเขาเนี่ยนานกว่าที่เขาคิดตอนที่ผมอยู่อเมริกานะครับผมก็ไปเรียนเรื่องการเทศนา
ก็เรียนเกี่ยวกับทฤษฎีนะครับการเทศนาต้องเทศยังไงแล้วก็พอเรียนประมาณสัก2 เดือนเรียนในห้องเรียนจบก็ต้องไปเป็นอินเทอร์นที่คริสตจักรก็ในคริสตจักรอเมริกาเนี่ยนะครับก็มีแต่คนอเมริกันก็ต้องสอนในกลุ่มเล็กๆนะครับสอนเด็กสอนทุกกลุ่มเลยและก่อนจบโปรเจกต์สุดท้ายทำอะไรรู้ไหมต้องเทศนาในเช้าวันอาทิตย์ด้วยที่โบสถ์นะครับคือโบสถ์ที่รับเราก็ต้องยอมให้เราเทศนาตอนเช้าวันอาทิตย์ซึ่งเป็นการประชุมรอบใหญ่ที่สุดนะครับผมก็ต้องเทศเป็นภาษาอังกฤษตื่นเต้นมากก็เตรียมคำเทศเสร็จปริ้นออกมาก็ซ้อมนะครับซ้อมเยอะมากซ้อมแบบกระจกเลยนะครับซ้อมจนแบบว่าไม่ต้องอ่านโน้ตก็จำได้เลยว่า25 นาทีเนี่ยจะพูดอะไรบ้างนะครับก็จำได้เลยจริงๆแล้วเวลาคนเราขึ้นมาพูดต่อหน้าที่ประชุมเนี่ยสมองความสามารถของสมองจะลดลงไปเยอะนะครับอะไรที่เตรียมไว้ก็จำไม่ได้แต่ว่าผมซ้อมเยอะมากนะครับแล้วก็พอผมจะมาดูโน้ตเนี่ยมันตื่นเต้นมากยังหาไม่เจอว่าที่จดไว้อยู่ที่ไหนแต่ซ้อมเยอะมากปากก็เลยพูดไปเดินโดยสมองไม่ต้องคิดนะครับภาษากีฬาเขาเรียกว่าเป็น muscle memory คือก็พูดออกมาได้เลยไม่ต้องคิดนะครับจริงๆแล้วถ้าพี่น้องอยากจะไปพูดในที่ชุมชนก็ซ้อมเยอะๆนะครับมันจะช่วยได้เยอะมากผมก็เทศนาเสร็จนะครับก็ขณะที่ผมเดินลงไปนะครับก็ยังจำได้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนนั้นปี 2004 เนาะ 13 ปีแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาก็อยากจะมาขอบคุณสิ่งที่ผมเทศนาเขาก็มาจับมือผมจับมือจริงใจเนาะจับมือจริงใจแทนที่เขาจะบอกว่าผมเทศดีเนี่ยเขาบอกว่า preacher that's what I need to hear ผมว่านักเทศครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมจำเป็นต้องได้ยินแบบมันแบบว่าตราตรึงใจมากเรารู้สึกดีใจมากสิ่งที่เราพูดเนี่ยพระเจ้าใช้ในการบอกเขานะครับทำให้วันนั้นเนี่ยผมจำได้ดีมากยังจำได้เลยว่าเทศเรื่องอะไรนะครับเทศไปได้13 ปีแล้วยังจำได้เลยว่าโครงสร้างเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็มีสตาฟจากโรงเรียนเนี่ยขอให้คะแนนด้วยขอให้คะแนนว่าเวลาพูดเนี่ยเดินไปเดินมาหรือเปล่านะครับหรือว่ายืนตัวตรงพูดนะมี eye contact ไหมนะครับมีการเคลื่อนไหวไหมเนื้อหาเป็นยังไงปรากฏว่าเขาให้ผม A บวกแล้วก็ให้ A+ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันยังขับเคลื่อนชีวิตเราในตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ A+ เนาะมันเป็นประโยคที่ว่า preacher that's what I need to hear ดังนั้นเนี่ยเวลาคนพูดอะไรเข้ามาในใจเราที่เป็นเชิงบวกเนี่ยมันอยู่นานมากกว่าที่คนพูดจะคิดได้มันส่งผลดีกับใจเรามากกว่าที่คนพูดจะคิดออกมันมีพลังกับชีวิตเรามากกว่าที่คนพูดจะคิดได้นะครับไม่รู้ว่าเราจำได้ไหมในที่ผ่านมาตั้งแต่วัยประถมมัธยมมหาลัยจบแล้วมีใครบ้างที่มาพูดคำพูดที่มันส่งผลเชิงบวกกับจิตใจของเราแล้วก็ยังให้กำลังใจเรามาถึงตอนนี้จำได้ไหมก็ทุกคนจำได้นะครับพระเจ้าจึงสอนเราให้เราระวังเรื่องคำพูดนะครับวันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนด้วยว่าคำพูดของเราเนี่ยมันก็ส่งผลต่อคนอื่นนะครับและเราทั้งด้านบวกและลบมากกว่าที่เราคิดวันนี้เนี่ยอยากจะเอาพระคัมภีร์มาคุยกันนะครับถึงการพูดแค่2 อย่างเองนะครับแค่2 อย่างเอง2 อย่างเนี้ยผมดูแล้วสังคมไทยไม่ค่อยจะทำแบบนี้กันนะครับอยากจะให้พี่น้องได้ฝึกทำ2 อย่างนี้นะครับทำ2 อย่างนี้แล้วเนี่ยแค่พูด2 อย่างเนี่ยแล้วมันจะเสริมสร้างชีวิตเราและเสริมสร้างชีวิตคนที่อยู่รอบๆเรามากๆนะครับอยากจะชวนเรานะครับให้พูด2 อย่างเองคือพูดหนุนใจนะครับพูดหนุนใจอันที่1อันที่2พูดด้วยความสุภาพอ่อนโยนครับในพระคัมภีร์บอกว่าจงให้กำลังใจซึ่งกันและกันและเสริมสร้างกันและกันนะครับถ้าอ่านพระคัมภีร์จะบอกว่าอย่าให้คำพูดอื่นๆมันออกมาเลยให้ออกจากปากเนี่ยมีแต่คำที่มันหนุนใจและก็เสริมสร้างกันและกันครับสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่เราชอบชมชอบเชียร์ชอบหนุนใจคนอื่นไหมไม่ถูกไหมเราอายเราคิดว่าคำชมมันไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับพ่อแม่ชอบชมลูกไหมไม่
ภรรยากับสามีเนี่ยเขาชอบชมกันไหมไม่เนี่ยเราไปตามบ้านเนี่ยสามีภรรยาชอบชมกันไหมไม่นะครับเวลาแขกมาเนี่ยสามีก็วิจารณ์ภรรยาก็วิจารณ์สามีนะครับเจ้านายชอบชมลูกน้องไหมไม่นะครับโค้ชชอบชมนักกีฬาไหมผมพาลูกไปเรียนตีแบดเนี่ยได้ยินโค้ชพูดกับเด็กไม่เคยชมเลยมีแต่ตำหนิวิจารณ์แล้วก็ด่านะครับทำไมสังคมเราจึงมองว่าติเนี่ยทำไมสังคมเราจึงชอบติไม่ชอบชมเลยเพราะเขามองว่าการติเนี่ยจะเสริมสร้างกว่าการชมที่สังคมเราชอบติเพราะเขาบอกว่าการติเนี่ยจะเสริมสร้างกว่าการชมเนี่ยถ้าเราชมไปควรจะไม่แก้ไขติสิ่งดีเพราะติไปเขาจะเห็นข้อบกพร่องและเขาจะแก้ไขเราบอกว่าการตำหนิการวิจารณ์ดีมากเพราะว่ามันทำให้เขารู้สึกไม่ชอบนิดเดียวแต่แก้ไขมากดังนั้นมันเสริมสร้างแต่ถามหน่อยเวลาเราไปตำหนิใครเนี่ยเขาแก้ไขไหมหรือเขาปิดใจใช่ไหมเขาปิดใจเวลาคนมาตำหนิเราเนี่ยเราเปิดใจรับฟังและแก้ไขหรือว่าเราปิดใจก่อนเลยแล้วเราก็ป้องกันตัวเองแก้ตัวเราทำอะไรเอ่ยเราป้องกันตัวเองเราปิดใจและเราแก้ตัวเราไปตำหนิเขาก็ปิดใจป้องกันตัวเองและเขาแก้ตัวนะครับลูกของผมเนี่ยวันหนึ่งเขาเล่าให้ผมฟังเขาคิดว่าผมเนี่ยจะไปตำหนิเขาคิดเลยว่าเดี๋ยวพ่อมาพ่อต้องตำหนิแน่ๆและเขาเตรียมคำแก้ตัวไว้แล้วเขาเตรียมการแก้ตัวไว้แล้วว่าถ้าพ่อตำหนิมาจะพูดว่าอย่างไรเขาบอกว่าเขาประทับใจผมมากผมบอกว่านาธานทำได้ดีแล้วผมไม่ได้ตำหนิเขาผมชมเขาชอบเขาตกใจมากนะครับเขาประทับใจมากพอเราไปตำหนิคนก็ปิดใจแก้ตัวแล้วความสัมพันธ์ของเขากับเราเป็นยังไงก็แย่ถูกไหมดีกับเขาไหมไม่ดีกับเราไหมก็ไม่ดีนะครับผมเพิ่งไปสัมมนาบอกว่าถ้าไปตำหนิก็ไม่เกิดผลนะครับดังนั้นนะครับผมมองว่าในครอบครัวเนี่ยสามีภรรยาควรจะพูดกันด้วยการให้กำลังใจนะครับจริงๆแล้วนะครับเมื่อภรรยาชมสามีเนี่ยสามีรู้สึกภาคภูมิใจมากๆและพร้อมจะอุทิศตัวทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อครอบครัวนะครับคำชมเนี่ยมันขับเคลื่อนเรามากๆแล้วเมื่อสามีชมภรรยาก็หัวใจพองโตอยากจะอุทิศตัวเพื่อสามีและลูกถูกไหมแต่เราหลายครอบครัวบอกว่าต้องตำหนิกันเขาถึงจะอุทิศตัวแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยจะได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เห็นว่าผมรู้สึกชื่นชมเมื่อสามีและภรรยาเนี่ยชมกันต่อหน้าคนอื่นมันสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการอุทิศตัวเพื่อครอบครัวมากๆนะครับก็ขอบพระเจ้าสำหรับเปิ้ลเนาะก็เห็นว่าทั้งเปิ้ลพูดถึงผมต่อหน้าคนอื่นก็พูดในแง่ดีมากต้องขอบคุณมากนะครับพ่อแม่ต้องชมลูกนะครับพ่อแม่ต้องชมลูกนักจิตวิทยาคริสเตียนบอกว่าถ้าพ่อแม่ไม่ชมว่าลูกสาวเนี่ยสวยพอโตขึ้นเขาจะโหยหาใครบางคนที่จะมาชื่นชมร่างกายของเขาซึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่น่าจะทำลายชีวิตเขานะครับถ้าพ่อแม่ไม่ชมว่าลูกชายเก่งพอโตขึ้นเขาจะไปหาคนที่มาชื่นชมเขาว่าเขาเก่งเนี่ยเพื่อนๆได้ชมเขาแบบผิดสูบบุหรี่เก่งลักขโมยเก่งต่อยเก่งเขาก็จะไปหาคำชื่นชมแบบผิดจากเพื่อนนะครับดังนั้นผมไปประชุมกับกลุ่มพ่อแม่เขาสอนมาผมจำได้ดีมากต้องไปชมลูกสาวว่าสวยต้องชมลูกชายว่าเก่งนะครับสังคมก็ไม่มองอย่างนั้นเรามักจะอายที่จะชมต่อหน้าคนอื่นพ่อแม่มักจะมองว่าถ้าชมลูกต่อหน้าคนอื่นไม่ดีต้องกดลูกเขาไว้นะครับ
มีคนที่ผมรู้จักอยู่คนหนึ่งเขาขมขื่นใจมากที่แม่เนี่ยบอกเขาต่อหน้าคนอื่นว่าเขาดูแลแม่ได้ไม่ดีเขาก็บอกว่าเขาก็ดูแลดีแล้วนะแต่แม่เนี่ยมองว่าเดี๋ยวรู้สึกอายที่จะชมลูกต่อหน้าคนอื่นก็กดลูกก็ยังขมขื่นใจน้อยใจจนถึงวันนี้ครับเวลาหัวหน้ามาชมเรารู้สึกไงในการทำงานโอ้สู้ตายทุ่มเทเต็มที่นะครับใช่ไหมเราเล่นกีฬาเป็นทีมเนี่ยถ้าทีมกำลังแย่ควรจะทำอะไรชมกันให้กำลังใจกันหรือด่ากันนี่ทีมยิ่งแย่ลงใช่ไหมดีที่สุดคือชมกันให้กำลังใจกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดนะครับเชียร์ทุกคนทำก็คือพูดด้วยความสุภาพแล้วก็อ่อนหวานนะครับสุภาษิตบอกว่าคำตอบที่สุภาพอ่อนโยนช่วยให้พ้นจากความขุ่นเคืองในขณะที่คำโต้แย้งแข็งกร้าวจะทำให้เกิดความโกรธนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพอเราทะเลาะกันเรามักจะคิดว่าความแข็งกร้าวมีพลังทำให้ชนะคนหนึ่งได้แต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่าคำตอบที่อ่อนหวานเนี่ยมีพลังมากกว่าทำให้อีกฝ่ายเนี่ยหายโกรธได้คือมีพลังมากเอาความโกรธจากอีกฝ่ายเนี่ยออกมาจากจิตใจเกลี้ยงเลยนะครับข้างๆโบสถ์เราเนี่ยมีลุงอยู่คนหนึ่งพื้นดินบ้านเขาเนี่ยต่ำกว่าพื้นดินของโบสถ์เรามากแล้ววันหนึ่งเนี่ยน้ำสกปรกจากโบสถ์เราเนี่ยไหลไปบ้านเขาเราก็ผิดจริงนะครับเด็กเราก็สร้างไม่ค่อยดีน้ำสกปรกก็ไหลไปบ้านเขาก็โกรธมากเขาก็เข้ามาทางร้านกาแฟนะครับตอนนั้นประตูล็อกอยู่แล้วว่าเขาเขย่าเนี่ยปังโกรธมากนะครับผมไปเปิดประตูแต่ก็ด่าแรงมากนะครับบอกว่าจะถึงขั้นแจ้งตำรวจทีเดียวนะครับผมก็ตอบด้วยความสุภาพนะครับขอโทษครับลุงเป็นยังไงเหรอก็พูดสุภาพมากนะครับไม่ได้แก้ตัวก็ยอมรับผิดด้วยความสุภาพแกก็ค่อยๆเย็นลงนะครับตอนนี้แกเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมากนะครับวันไหนน้ำไม่ไหลเนี่ยผมขอน้ำจากบ่อบาดาลแกให้เนาะแกบอกว่าขอได้เลยไม่ต้องเกรงใจจะได้เปิดโอกาสให้แกเนี่ยได้ทำดีด้วยนะครับผมก็ขอไปหลายครั้งแล้วนะครับบางทีเวลาที่เขาซ่อมท่อน้ำไม่ไหลผมก็ขอน้ำประปาน้ำบาดาลจากบ้านแกเลยเพราะว่าคำพูดที่อ่อนหวานก็มีพลังมากๆในการเอาความโกรธให้หายไปนะครับการลบล้างความโกรธจริงๆนะครับผมคิดว่าครอบครัวจะมีความสุขมากขึ้นถ้าพูดจาด้วยความอ่อนหวานต่อกันที่ทำงานจะดีขึ้นถ้าเราพูดจาด้วยความอ่อนหวานสุภาพต่อกันนะครับแต่ทีนี้ตรงกันข้ามถ้าเราเป็นคนชอบพูดด้านลบเนาะเราวิจารณ์คนอื่นเรานินทาคนอื่นเราแซวคนอื่นให้รู้สึกแย่ตัวเองเราพูดไม่ดีกับทุกๆคนนะครับครอบครัวที่ทำงานเพื่อนๆของเราเนาะสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเข้าในใจของใครด้วยของเราด้วยเราพูดก็รับสิ่งที่ไม่ดีจากการพูดของเราเนี่ยลงในใจของเราสิ่งที่เราพูดซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็ได้ยินเข้าไปในสมองแล้วก็ลงมาในใจของเรานะครับเราเคยดูละครใช่ไหมละครน้ำเน่าอะไรเงี้ยละครหลังข่าวตัวอิจฉาเนี่ยมีความสุขไหมไม่มีเขาพูดดีไหมไม่ดีแล้วเขามีความสุขไหมก็ไม่มีเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดก็เข้ามาอยู่ในใจของเขาเองนะครับแล้วคำพีบอกว่าผู้ใดหว่านอะไรก็เก็บเกี่ยวสิ่งนั้นเราหว่านคำพูดที่ไม่ดีลงไปในชีวิตของคนอื่นลงมาในใจของเขาเราเก็บเกี่ยวอะไรก็เก็บเกี่ยวความสัมพันธ์ที่แย่ๆใจที่ปิดการที่เขาจะไม่เป็นพระพรกับเราจากเขาดังนั้นเราพูดไม่ดีก็ไม่เสริมสร้างเขามากกว่าที่เราคิดและก็ไม่เสริมสร้างเรามากกว่าที่เราคิดด้วยนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะที่ดีขึ้นในชีวิตเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะให้คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเราเริ่มจากอะไรพระเจ้าก็ให้สิ่งหนึ่งมานะครับเป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้เงินอยู่กับเราอยู่แล้วเราทำได้ก็คือคำพูดนั่นเองนะครับก็เริ่มจากการพูดด้วยคำพูดที่ดีเนี่ยกับคนรอบข้างของเรานะครับคิดว่ามันง่ายไหมไม่ง่ายนะครับเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าใครที่ดีพร้อมจึงจะสามารถควบคุมลิ้นได้ไม่ง่ายนะครับ
มันไม่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเราต้องตั้งใจนะครับตั้งใจนะครับผมเองก็แยกมากับพี่น้องกันในเรื่องนี้นะครับผมก็พูดกับลูกบางทีก็ไม่สุภาพไม่อ่อนหวานเท่าไหร่ผมเองก็ต้องตั้งใจด้วยต่อไปนี้จะเอาใหม่เวลาพูดกับลูกต้องตั้งใจสุภาพอ่อนหวานให้กำลังใจนะครับถ้าเราไม่ตั้งใจเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติคือบนตำหนิวิจารณ์ต่อว่าเราต้องตั้งใจนะครับแล้วก็เราอาจจะต้องขอให้พระเจ้าช่วยเราด้วยนะครับบางทีการควบคุมลิ้นก็เกินกำลังของเรานะครับก็ต้องขอให้พระเจ้าช่วยเราด้วยนะครับก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับทำ2 สิ่งเองนะครับพูดด้วยความสุภาพอ่อนหวานและก็พูดเสริมสร้างให้กำลังใจนะครับในเวลานี้นะครับอยากจะจบโดยการทำพิธีมหาสนิทด้วยกันนะครับอยากจะเชิญพี่น้องทุกคนมารับขนมปังแล้วก็น้ำดื่มนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรที่แตกต่างกันไปจากแต่ละวันนะครับเชิญทุกคนมานะครับ